สวัสดีจ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้วิสิพาพี่น้องมาชมบรรยากาศสายหมอกจ้าพี่น้องจ้าเส้นทางเดิมๆสถานที่เดิมๆแต่บรรยากาศใหม่มือนี่หมอกหนาจ้าพี่น้องจ้าแถบสิมองบ่เห็นหยังพุ่นละจ้าแต่ว่ามีภูเขาล้อมรอบแล้วก็ต้นไม้แห้งที่เป็นสีสลัวพ่อให้พี่น้องได้เห็นจ้าพี่น้องตอนนี้กำลังสิขึ้นสะพานไปจ้าพี่น้องบรรยากาศสายหมอกที่น่าบรรยากาศหมอกปกคลุมทั้งมือจ้าพี่น้องจ๋าในคลิปนี้ก็สิเดินทางข้ามเกาะไปทำงานจ้าพี่น้องพอถึงที่ทำงานแล้ววีก็จะขอเฮ็ดงานก่อนแป๊บนึงแล้วก็จะพาพี่น้องไปชมสถานที่เดิมอีกนั่นแหละจ้าแต่ว่าสิเป็นสถานที่ใดสถานที่นั่นเคยพาไปแล้วก็ลงคลิปไปแล้วแต่ว่าเป็นบรรยากาศใหม่คือบอกนั่นล่ะจ้าบางมื้อก็ฝนตกบางมื้อก็หมอกออกแดดออกลมแห้ง แต่ว่ามื้อนี้เป็นหมอกที่หนาจ้าพี่น้องจ้าก็จะขี่รถไปเรื่อยๆพี่น้องก็ชมวิวสองข้างทางหรือว่าก็ชมสายหมอก บรรยากาศเท่าๆให้มีความสุขเด้อจ้าพี่น้องเดี๋ยวอย่าฟ้าวไปไสก็รอเบิ่งว่าวิเฮ็ดงานเสร็จแล้ววิสิพาพี่น้องไปชมสถานที่เดิมนั่นเป็นหม้องใดก็มาเป็นกำลังใจให้วิชมเป็นกำลังใจชมให้มีความสุขเด้อจ้าพี่น้องจ้าตอนนี้ก็ลงมาสะพานแล้วเดี๋ยวสิให้พี่น้องชมวิวสองข้างทางวิวสายหมอกบรรยากาศเท่าๆชมไปน้ำกันจ้า
เพื่อนๆจ้าสำหรับคลิปนี้ก็ได้หมดเวลาลงแล้วตอนนี้กำลังลงไปสะพานจ้าพี่น้องก่อนสิจากกันไปนี่วีกะขออวยพรให้พี่น้องสวัสดีปีใหม่ของวันที่3ด้วยจ้าพี่น้องจ้าขอให้มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงปลอดโรคปลอดภัยตลอดปีใหม่และตลอดไปด้วยจ้าพี่น้องสำหรับปีนี้ก็เป็นปีม้าทองคำขอให้ชีวิตดีแบบก้าวกระโดดเป็นปีม้าที่นำพาเงินทองมาให้นำพาโชคดีโชคลาภมาให้พี่น้องนะจ้าพี่น้องจ้าขอให้โชคลาภมหาศาลรวยรวยรวยจ้าพี่น้องแล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าด้วยจ้าพี่น้องจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบาย